สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช anel กรอบเขตโทษนะครับและกลับมาพบกับผมโดโมเอเจนต์ครับนี่ก็คือข่าวประจำวันนะครับข่าวในช่วงเช้าวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับก็มีข่าวสารมากมายรวมทั้งกลับมาสู่บรรยากาศของ UEFA Champions League นั่นเองนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามี2เกม Big Match ที่เกิดขึ้นครับเชลซีกับบาเยิร์นและก็เกมที่ทางด้านของนาโปลีเนี่ยเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับในเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังกันนะครับแต่ก่อนเข้าข่าวของเราครับขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับแอดมาได้ที่แอดเรียวเซียนบอลนะครับแอด REALZENBALL นะครับเราเริ่มจากเกม Champions League คู่แรกกันแล้วกันครับเป็นเกมรอบ16ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับผมก็เชียร์บาเยิร์นถูกไหมแล้วก็มีหลังเกมไปด้วยกับพี่ไอซ์ไอซ์ครับไปตามดูย้อนหลังกันได้เนาะนะครับก็เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยโหครึ่งแรกเนี่ยดูแล้วเนี่ยเชลซีมาในรูปแบบที่โอเคแหละถูกต้องที่มาแบบนี้เพราะว่าไปเปิดเกมลุกใส่บาเยิร์นก็คงจะมีโอกาสที่บาเยิร์นจะบุกมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าครึ่งแรกจริงๆขนาดปิดพื้นที่พอสมควรแล้วเนี่ยบาเยิร์นก็ยังบุกได้ประมาณหนึ่งเนาะจนกระทั่งกลับมาในครึ่งหลังครับเป็นจังหวะที่เลวันดอฟสกี้เนี่ยทำชิ่งกับแซสนาบี้เข้าไปแล้วกลายเป็นว่าเลวาเนี่ยเปิดตัดเข้าไปให้นาบี้เนี่ยเข้ายิงเข้าชาร์จไปได้นาทีที่51และตามด้วยนาทีที่54ครับเป็นลูกยิงด้วยซ้ายนะซัดเข้าไปเสาไกลเป็น 2-0 ครับเป็นอเวโก2ประตูครับทำให้บาเยิร์นเนี่ยโอกาสสดใสมากในการเข้าสู่รอบต่อไปแต่ว่าก็ยังไม่จบครับเพราะว่าเลวันดอฟสกี้เนี่ยมาได้ประตูจากทางด้านของอัลฟองโซเดวิสนะครับหลุดมาจากริมเส้นแล้วจ่ายเข้าในให้เลวาเนี่ยแท็บอินง่ายๆครับเป็น 3-0เป็นประตูที่ถือว่าปลดล็อกเลวันดอฟสกี้เพราะยิงไม่ได้ในรอบน็อกเอาท์มา7นัดติดต่อกันแล้วนะครับก็ทำให้น่าจะคาดว่าน่าจะสารต่อฟอร์มไปได้ดีหลังจากนี้นะครับสำหรับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะจ๊ะโอเคหลังเกมในทางด้านของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับได้พูดถึงลูกทีมนะฮะเดี๋ยวพูดในภาพรวมนะทั้งประเด็นของเกมเมื่อวานนี้แล้วก็ทั้งประเด็นของแอสปิลิเกต้าไม่ใช่สิจอร์จินโญ่แล้วก็มาคอส อลองโซนะครับโดยแลมพาร์ดได้พูดถึงทีมก่อนนะประเด็นของทีมในแลมพาร์ดบอกว่าระดับของไบเยิร์นเนี่ยสุดยอดมากพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ว่าเราก็ทำหลายๆอย่างได้ดีแล้วนะครับมันเป็นค่ำคืนที่หนักหน่วงจริงๆเราพยายามทำทุกอย่างให้มันดีแต่ว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจในการครอบครองบอลตั้งแต่เริ่มจนจบเกมนั่นคือสิ่งที่ผมเสียใจมากที่สุดนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่แฟรงค์ ลัมพาร์ดพูดนะหลังเกมกับทางด้านของบาเยิร์นนะครับส่วนการพูดถึงมาคอส อลองโซที่โดนใบแดงไปอลองโซนะครับโดยแลมพาร์ดเนี่ยบอกว่าใบแดงของอลองโซเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นนะแต่ว่าผมขอเวลาดูหน่อยละกันถ้าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นนัดที่2อยู่แล้วนะครับมันก็เป็นโอกาสสำหรับบางคนที่จะเข้ามาแทนนั่นเองครับส่วนทางด้านของจอร์จินโญ่เนี่ยก็เช่นเดียวกันจอร์จินโญ่เนี่ยโดนใบเหลืองแต่ว่าใบเหลืองของจอร์จินโญ่คือนัดหน้าจะไม่ได้เล่นนั่นเองครับโดนแบนนั่นเองนะจ๊ะก็ทางด้านของแลมพาร์ดเนี่ยบอกว่ามันคือความสูญเสียของเราเนี่ยจอร์จินโญ่ไม่ควรจะเดินเข้าไปแล้วก็มีการพูดคุยกับกรรมการแบบนั้นจนทำให้โดนใบเหลืองมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นเลยนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่แลมพาร์ดพูดถึงทั้งจอร์จินโญ่แล้วก็ทางด้านของมาคอส อลองโซที่จัดพลาดในเกมนัดที่2กับบาเยิร์นนั่นเองนะครับต่อมาเป็นฝั่งของบาเยิร์นบ้างครับแซสนาบรีผู้ที่ยิง2ประตูนะครับแล้วก็ถือว่าฟอร์มดีแล้วนะครับในการกลับมาเยือนลอนดอนนะครับนัดที่แล้วยิง4ประตูในการเจอกับท็อตแนม ฮอตสเปอร์เนาะที่ลอนดอนนะครับโดยทางด้านของแซสนาบรีเนี่ยบอกว่าการทำ3ประตูมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจกับเราแต่เรายังต้องเตรียมตัวสำหรับเลกที่2เรายังวางใจไม่ได้เราก็เห็นมาจากฤดูกาลที่แล้วในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบาร์ซ่าได้เรารู้ดีว่าเราต้องระมัดระวังและมีสมาธิอยู่เสมอนะครับซึ่งนัดที่2ก็คงจะเล่นเต็มที่แหละนะครับคงไม่คิดว่าโอ้โห3-0แล้วเข้ารอบแน่นอนแบบนี้นะฮะผมว่าก็ไม่ได้จะเป็นแบบนั้นน่าจะตั้งใจเล่นสำหรับนัดที่2สำหรับบาเยิร์นที่แอลแลนด์อารีนาที่บ้านของพวกเขานั่นเองครับซึ่งนอกจากนี้มีคำชื่นชมจากรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ในทีมชาติเยอรมันนะครับดิทมาร์ ฮามันนะครับได้พูดถึงแซสนาบีที่โอ้โหก้าวผ่านหลายๆอย่างมาได้ทั้งเรื่องของตอนที่อยู่กับเวสต์บรอมถูกไหมบอกว่าโอ้ไม่ดีพอสำหรับเล่นพรีเมียร์ลีกหรอกนักเตะแบบนี้อะไรเงี้ยจนกระทั่งมาเป็นหนึ่งในสุดยอดในตำแหน่งปีกจนได้นะครับโดยฮามันเนี่ยบอกว่าการที่คุณอายุ19หรือ18ปีแล้วคุณถูกบอกว่าไม่ดีพอสำหรับทีมไทยตะแรงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่ก็ยังกลับมาด้วยความแข็งแกร่งด้วยเรื่องของจิตใจและทำในสิ่งที่เขาทำได้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่จงอย่ายอมแพ้และจงเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่ดิดมาฮามันนะพูดถึงแซสนาบีที่กลับมาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลังในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับต่อมาเป็นอีกเกมหนึ่งครับเป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมที่นาโปลีเนี่ยเปิดบ้านซานเปาโลครับต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานั่นครับนาโปลีเนี่ยเขาบอกว่าครองบอลน้อยถูกไหมพยายามใช้จังหวะสวนกลับแต่ว่าถือว่าทำจัดการได้ดีมากนะครับจนกระทั่งมาได้ประตูแรกนะครับเป็นประตูที่ทางด้านของดิสเมอร์เทนยิงสุดคมครับจังหวะวางเท้าดีมากฮะนาทีที่30ครึ่งแรกเป็น 1-0 แต่ว่าครึ่งหลังก็สุดท้ายการต่อบอลสุดสวยสวยงามของบาร์ซ่าครับเริ่มจากเมสซี่แล้วก็ชิงบอลบูสเกตจ่ายต่อมาถึงกริซมันอะไรเงี้ยนะครับกริซมันเป็นคนจบแล้วก็เป็น 1-1 ของบาร์ซ่าแล้วก็เป็นประตูอเวโกของฝั่งบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าปัญหาก็มีเล็กน้อยแหละนะครับเพราะว่านัดที่2ในทางด้านของวีดาวจะไม่ได้เตะแน่นอนเพราะว่าโดนใบเหลืองแดงไปเพราะว่าจังหวะฟาวคือ1เหลืองและอีกอย่างหนึ่งคือไปด่ากรรมการคือเป็นเหลือง2แล้วก็เป็นใบแดงไปนะครับส่วนอีกคนหนึ่งคือทางด้านของเซกิบุสเกตครับที่ก็โดนใบเหลืองเหมือนกันแล้วก็โดนเหลืองครบทำให้นัดที่2ก็จะลงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลังเกมเนี่ยทางด้านของกัปตันทีมอย่างลอเรนโซอินซินเย่ครับกัปตันทีมของนาโปลีเนี่ยได้พูดถึงบอกว่าผมขอแลกเสื้อกับเมสซี่ก่อนเกมมันถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากผลการแข่งขันวันนี้มันค่อนข้างขมขื่นเพราะว่าเราเล่นได้ในระดับที่ต้องการเราโชว์เห็นถึงความเสียสละตอนนี้เรากลับมาคิดถึงเรื่องเซเรียก่อนและพยายามรักษาฟอร์มให้ได้จนถึงนัดต่อไปนั่นเองครับต่อมาเป็นฝั่งขององตวนกริซมันบ้างครับกริซมันที่ยิงประตูอเวโกได้เนาะในเกมเจอกับนาโปลีกริซมันเนี่ยบอกว่าเรามาเพื่อชัยชนะเราเล่นเพื่อชัยชนะแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการในคืนนี้ในตอนแรกเราเจอกับงานหนักมากกับการหาพื้นที่ว่างสร้างโอกาสจะเจาะเข้าไปหรือแม้แต่การยิงประตูแต่หลังจากนั้นเราเห็นพวกเขาดูมีอาการอ่อนล้ามันทำให้เรากดดันเกมลุกได้มากขึ้นสร้างโอกาสได้มากขึ้นผมทำเต็มที่ในเกมของตัวเองทีมที่ต้องการผมตรึงที่และเพิ่มขึ้นในการทำเกมลุกในแนวดิ่งบางครั้งพวกเขาอ่านออกในการเคลื่อนที่ของผมบางครั้งก็ไม่ผมต้องพยายามหาที่ว่างในครึ่งแรกซึ่งในครึ่งแรกเนี่ยทำไม่ได้แต่ทำได้ในครึ่งหลังตอนนี้เรามีเกมในบ้านรออยู่มันแตกต่างออกไปจากเกมนี้อย่างแน่นอนเราจะสร้างโอกาสให้มากขึ้นหาพื้นที่ว่างได้เยอะขึ้นและต้องการเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราเองเราจะเป็นต้องชนะในเกมนั้นเท่านั้นนั่นเองครับซึ่งก็ต้องกลับไปดูว่าในแคมป์นูนะครับทางด้านของบาร์เซโลนาจะมาในสภาพไหนเป็นแบบไหนอย่างไรต้องติดตามดูกับการเสียทั้งบูสเกตแล้วก็อาร์ตูโร วิดาลซึ่งเป็นกองกลางที่เป็นคนสำคัญของทีมอีกด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเป็นทางด้านของข่าวเป็นนอกจากแชมเปี้ยนส์ลีกและไปต่อกันที่ยูโรปาลีกกันบ้างครับเป็นข่าวดีเนาะทางฝั่งของแมนยูครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเดนิสครับตัวรุกที่เป็นตัวอันตรายของทีมคลับรูชที่จะเจอกันในยูโรปาลีกนะครับมีการบาดเจ็บครับถ้าจะมาได้ในเกมที่แล้วเขาคือคนที่ยิง 1-0 นะครับและก็เป็น Man of the Match ในนัดที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับทำให้ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าล่าสุดในเกมลีกครับเขาได้รับอาการบาดเจ็บในเกมลีกที่เจอกับทางด้านของซาเลลัวนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ทางด้านของเดวิสเนี่ยนะครับจะพลาดในการลงเล่นกับแมนยูอย่างแน่นอนและจะไม่ได้ไปเยือนที่โอลด์แทราฟฟอร์ดอย่างแน่นอนทำให้ก็น่าจะเบาตัวลงแหละกับการเจอกับแนวรุกที่จี๊ดจ๊าดนะครับในการรับมือของฝั่งแมนยูนะครับต่อมาครับเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเกมนะแต่ว่าพูดถึงประเด็นที่ว่าเป๊ปเนี่ยมองว่าแมนซิตี้เนี่ยจะมีหลักฐานพร้อมมากพอในการที่จะยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ผิดและมีการอุทธรณ์โทษจนได้ครับโดยเป๊ปเนี่ยบอกว่าพวกเราเนี่ยถูกสงสัยมานานแล้วแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ผมเชื่อในสโมสรของผมพวกเขาอธิบายเหตุผลและให้ผมดูข้อโต้แย้งและหลักฐานแล้วพวกเรายังมองในแง่ดีว่าสุดท้ายแล้วเรายังสมควรที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเราจะไปเล่นฤดูกาลหน้าแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับมันและก้าวต่อไปผมยังเชื่อในสโมสรของเราผมรู้จักพวกเขาดีแล้วเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทางด้านของการอุทธรณ์ในศาลกีฬาโลกนั่นเองครับต้องมาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับทางด้านของแมนซิตี้แต่ว่าสำหรับผมนะผมยังคิดว่าซิตี้ไม่น่ารอดน่าจะแบบปีนึงแหละอย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะว่าน่าจะโดนแบนแบบปีนึงแล้วก็ปรับเยอะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับคงไม่มีแบบไม่โดนแบนเลยแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้คิดว่านะครับสำหรับทางด้านของกรณีของแมนซิตี้เนาะและอีกประเด็นหนึ่งคือทางด้านของเป๊ปเนี่ยยืนยันว่าไรฮิมสเตอร์ลิงจะกลับมาพร้อมในเกมเจอกับเรอัลมาดริดในคืนวันนี้นะครับต้องมาดูว่าจะพร้อมขนาดไหนจะพร้อมแบบเล่น11ตัวจริงเลยหรือเปล่าหรือว่าแค่พร้อม
แบบแค่มามีชื่อเฉยๆแล้วก็มีแบบชื่อเอาไว้ขู่เรอัลมาดริดเฉยๆหรือเปล่าต้องมาดูกันต่อไปนะครับซึ่งทางฝั่งของมาดริดบ้างนะครับเจ้าบ้านในคืนวันนี้เนี่ยก่อนเกมเนี่ยทางด้านของซีดานเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นการโยนความกดดันหรือเปล่านะแต่ว่าเขาชื่นชมเป๊ปว่าเป็นคนที่น่าจะเป็นโค้ชที่ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลานี้แล้วแหละครับโดยซีดานเนี่ยบอกว่าเขาพิสูจน์สิ่งนั้นได้เห็นเสมอเขาเริ่มต้นกับบาร์เซโลนาจากนั้นก็คือบาเยิร์นและตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือความเห็นของผมบางคนอาจคิดว่าโค้ชคนอื่นดีกว่าแต่สำหรับผมเป๊ปคือคนที่ดีที่สุดแน่นอนว่าเราได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เขาทำสิ่งนั้นก็ต้นเราอย่างมากเราไม่ได้กังวลกับการที่จะกับกวาร์ดิโอลาหรือว่าทีมของเขาแต่อย่างใดนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่ซีดานบอกก่อนเกมนะต้องมาดูว่าคืนนี้เนี่ยบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดที่มีประสบการณ์มากกว่าชนะไปหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแมนซิตี้ที่ถือว่าถ้าเป๊ปรวมใจได้รวมทีมกลับมาได้เนี่ยแล้วก็ทำฟอร์มได้ดีเนี่ยก็ต้องมาลุ้นว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปข่าวเช้ากับChannelกรอบเขตโทษนะถ้าถูกใจฝากกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนะเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารในทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดโมและChannelกรอบเขตโทษนะต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ